وسلم وكافة الأنبياء والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى أرواح مشايخنا وإلى أرواح الانتساب وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم لا فهم إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الودود. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا فهم إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الودود. Haditsที่86 wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata qaribu tujulah kamu, qasadlah kamu, tujulah kamu, qasadlah kamu yang tidak mengurangkan atau melampauikan.พวกท่านทั้งหลายจงมุ่งเถิดพวกท่านทั้งหลายจงเจตนาเถิดแต่ว่าเป็นการเจตนาที่มันไม่บกพร่องมันไม่เกินเลยอะไรไม่ช่วยเลยนะวาซัดดีดูdan lazimkanlah kamu dan lazim taat oleh kamu และพวกท่านทั้งหลายจงประจำอยู่การตออะห์yani istiqamah พวกท่านทั้งหลายจงประจำอยู่การตออะห์หรือเราจะแปลว่าbertambahan oleh kamu พวกท่านทั้งหลายจงปรานการให้ปานกลาง dan betul taat olehmu และพวกท่านทั้งหลายจงให้ตรงกับการตออะห์ให้เสมอกับการตออะห์wa'lamu dan ketahuilah kamu และพวกท่านทั้งหลายพึงทราบเถิดว่าอันนาหูอัลฮามิชาว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยไลยันจัวอะฮาดุนมินกุม tidak selamat oleh seseorang daripada kamu. Nabi บอกว่าแท้ที่จริงแล้วคนหนึ่งจากสู่เจ้าเนี่ยจะไม่ปลอดภัยbi'amalihi dengan sebab aman ahadikum ด้วยสาเหตุการอามันของเขาการอามันของเขาเนี่ยจะไม่ทำให้เขานั้นได้รับความปลอดภัยหรอกหมายความว่าสาเหตุที่เขาได้รับความปลอดภัยนั้นไม่ใช่มาจากการอามันคนคนหนึ่งนั้นจะไม่ได้รับความปลอดภัยด้วยกับอามันของเขา คนคนหนึ่งนั้นจะไม่ได้รับความสำเร็จหรอกด้วยสาเหตุเพราะการอามันของเขาก็นู
เมื่อนบีกล่าวเช่นนี้ก็กอลูไออัลฮาดิรูนบรรดาซอฮาบะห์ที่มีตัวอยู่ณที่นั้นก็กล่าวว่าวะลาอันตะkarena bahwa ay wala tanju bi amalika dan tidak engkau kelepasan dengan sebab amal engkau ni ya Rasulullah และท่านด้วยหรือ ya Rasulullah ท่านก็เช่นกันหรือที่ว่าจะไม่ได้รับความสำเร็จจะไม่ได้รับความปลอดภัยด้วยอามัลของท่านท่านก็เหมือนกันหรือ Qala bersabda la Nabiก็กล่าวว่า wala ana tidak aku kelepasan dengan amal Nabi ว่าฉันก็เช่นเดียวกันจะไม่ได้รับความปลอดภัยจะไม่ได้รับความสำเร็จด้วยกับอามัลของฉันเหมือนกันkarenaบอกไอ้วาลาอันอยู่นะฉันนั้นก็จะไม่ได้รับความสำเร็จไอ้บิอามาลีด้วยกับอามัลของฉันเหมือนกันนะเอาวาลาอานานาจุนบินอามาลีหรือว่าฉันนั้นก็จะไม่ได้รับความสำเร็จด้วยกับอามัลของฉันเหมือนกันอิลลามาเลกันเว้นแต่ว่าฉันนั้นจะได้รับความสำเร็จได้นั้นก็อายะตะกัมมะดานิยัลลอฮ์Manikan bahwa menghubungi akan daku oleh Allah Ta'ala เว้นแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะให้ปกคุมกับฉันbi rahmatin dengan rahmat minhu daripada Allah Ta'ala เว้นแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะให้ปกคุมกับฉันด้วยกับความเมตตา bi rahmatin ด้วยกับความเมตตา minhu min Allah จากอัลลอฮฺตะอาลาwa fadlin dan kekurniaan daripada wa fadlin dan kekurniaan ai wa minhu kan dan kekurniaan daripada dari Allah Taala และเว้นแต่ว่าด้วยกับความโปรดปรานจากอัลเลาะห์ตะอาลาหมายความว่าอามานะห์มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่นำไปสู่เราะห์มัตจากอัลเลาะห์ตะอาลาเท่านั้นอามานะห์ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับความสำเร็จสิ่งที่เรานั้นจะได้รับความสำเร็จนั้นก็คือเราะห์มัตจากอัลเลาะห์ตะอาลาถ้าอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาเรานั้นก็จะได้รับความสำเร็จเรานั้นก็จะได้รับความปลอดภัยในวันอาคิเราะห์ที่เรานั้นได้รับความปลอดภัยนั้นไม่ใช่เพราะการอามานะห์แม้กระทั่งนบีเองดูแม้กระทั่งฉันเองก็เหมือนกันฉันนั้นก็จะไม่ได้รับความสำเร็จด้วยกับอามานะห์ของฉันเว้นแต่ว่าถ้าอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาฉันอัลลอฮฺตะอาลาโปรดปรานฉันก็จะได้รับความสำเร็จแสดงว่าการที่คนหนึ่งนั้นจะได้รับความสำเร็จนั้นคือขึ้นอยู่ความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลาแต่ว่าอามานะห์เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอามานะห์แต่ว่าอามานะห์นี่ก็มันเป็นสื่อมันเป็นอัสบาบมันเป็นหนทางที่จะนำมาซึ่งความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาหมายความว่าเราจะได้ความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาเราต้องผ่านการอามานะห์เหมือนอย่างกับว่าเราจะขึ้นบ้านต้องขึ้นทางบันไดขึ้นทางหน้าต่างไม่ได้ขึ้นทางหลังคาไม่ได้เห็นไหมเราต้องขึ้นเราจะไปหาความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาเราต้องไปทางอามานะห์เราต้องผ่านทางอามานะห์จริงอยู่ว่าความสำเร็จนั่นคือมันไม่ใช่ตัวอามานะห์ความสำเร็จนั่นก็คือความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลา Kata orang sufi barang siapa beramal dan harap pada amal ใครก็ตามที่ปฏิบัติอามัลและหวังในอามัลว่าจะให้ได้สิ่งนั้นจะให้ได้สิ่งนี้Rawahu Muslimun. Telah meriwayatkan akan hadis oleh Imam Muslim. Imam Muslim dengan hadis 5. Wal muqarabatu dan muqarabah yakni makna bagi muqarabah. และสำหรับความหมายของคำว่าอัลมุกอรบะตุไออันมัฟฮูมุมินกอลิฮิกอริบูคำว่ามุกอรบะซึ่งที่เราเข้าใจมาได้จากคำพูดของท่านนบีที่บอกว่ากอริบูตอนนั้นดิสมันเกี่ยวนบีได้กล่าวว่ากอริบูพวกท่านทั้งหลายจงมุ่งพวกท่านทั้งหลายจงเจตนาจงกอซัดทีนี้ความหมายของคำว่า
กอริบูความหมายคำว่ามุกอรบะซึ่งที่เราเข้าใจไม่ได้จากคำว่ากอริบูแปลว่าอะไรความหมายของคำว่ามุกอรบะก็คืออัลกอสดูอิยะละตูดูก็คือการมุ่งการมุ่งการมุ่งไหนละอัลลาดีลากูลูวะฟีฮีyang tidak melampaui fihi fil ladi การมุ่งการกอซอดการเจตนาซึ่งที่มันไม่มีการเกินเลยอยู่ในการเจตนานั้นแล้วก็วะลาตักซีรอdan tidak ada tafsir แล้วก็ไม่มีการละเลยไม่มีการเพิกเฉยอยู่ในการเจตนานั้นนั่นแหละคือความหมายคำว่าก็มุกอรบะมีความพอดีในการเจตนาในการมุ่งวัสซาดาดูด้านบทมันวัสซาดาและสำหรับคำว่าซาดาเขาบอกไออันมัฟฮูมินเกาลิวัสัดดีดูอัสซาดาดูซึ่งที่เราเข้าใจมาจากคำพูดท่านนบีที่ว่าวัสัดดีดูนบีวัสัดดีดูพวกท่านทั้งหลายจงประจำกับการต่ออัตทีนี้ความหมายของคำว่าสัดดีดูตัวนี้คืออันอิสติกอมะialahอันอิสติกอมะก็คือการอิสติกอมะนั่นเองให้เรานั้นประจำอยู่การอิสติกอมะพวกท่านทั้งหลายจงประจำอยู่กันกับการอิสติกอมะในการปฏิบัติอามัลมุกอรบะก็คือว่าอย่าสุดโต่งบารมีสุดโต่งเกิดจนกลายเป็นว่าพวกข้างพวกบ้าศาสนามันไม่ใช่มันข้างจนไม่ฟังใครแล้วมันช็อตวนมันช็อตไปแล้วมันเกินเลยอะไรมันเข้าเส้นมันเกินไปพอดีพอไม่ต้องสุดโต่งเกิดยกตัวอย่างการอิบาดะห์ของเราก็เหมือนกันบางคนมันสุดโต่งจนกระทั่งว่าเพื่อนรับไม่ได้มันหนักเกินไปพอดียกตัวอย่างการอ่านก็เหมือนกันไม่ต้องอ่านดังจนกระทั่งว่าเพื่อนข้างๆละหมาดไปไม่ถูกอันนั้นเขาจะสุดโต่งเลยหุกมชะเราะมันแค่ว่าพอว่าหูเราได้ยินพอนี่เรารอบฟาติฮะห์ดังมันไปต้นหม่องเองมันไม่ใช่เขาเรียกว่าสุดโต่งไปแล้วชะเราะก็คือว่าแค่ว่าเราได้ยินแล้วก็คนที่อยู่ติดกับเราได้ยินนี่ยัน10 คนได้ยินหมดเลยมันอันนั้นเขาเรียกว่ามักรุห์บางคนบอกมักรุห์บางคนบอกฮารามเป็นการสร้างความเขาเรียกว่าสร้างความรำคาญสร้างความวิสวัสให้คนอื่นเข้าไปไม่ถูกฟังเราอ่านแล้วดูเราเข้าไปเขาก็ไปไม่ได้ผิดเลยอันนี้เขาเรียกว่ามันสุดโต่งไปพอดีศาสนาไม่ได้มาคับจนกระทั่งว่าติดโลกพอดีไม่ใช่ว่าเข่งว่าถ้าเอาเมียไม่เอาเอาเมียไม่เอาศาสนาไม่มีนักบวชไม่มีนักบวชในอิสลามเราไม่มีนักบวชเหมือนกับศาสนาอื่นเขาเขาเข่งศาสนาเขาไม่เอาเมียเนี่ยเขาตัดทางโลกแล้วแต่เขาไม่ตัดไข่ทิ้งอะไรอย่างเขาตัดไข่ทิ้งไปแล้วนี่เขาไม่ตัดไข่ทิ้งไปอยู่วัดนั่นแหละแต่ไปฝืนความเป็นมนุษย์สุดท้ายแล้วก็ต้องไปละเมิดศีลใช่ไหมพอมันเป็นฝืนความเป็นมนุษย์มนุษย์เรามีเรื่องของอารมณ์มีเรื่องของสิ่งเหล่านี้มาเกี่ยวข้องถ้าเราไปตัดโดยที่เราไปอยู่วัดโดยที่เราไม่เอาอะไรเลยมันไม่ได้ศาสนาอิสลามให้เราเอาเมียแต่ว่าไม่ให้เราบ้าเมียไม่ให้เราหลงเมียเอาได้มันจะไม่เอาวันอิซอบะตุatau fi an istiqomah และความหมายของคำว่าอัสซาดาดูก็คืออันอิซอบะห์วะยะตะกัมมะดานีและสำหรับความหมายของคำว่ายะตะกัมมะดานีนะอันมัฟฮูมมินกอลิฮิอิลลาอัยยะตะกัมมะดานีมะดานียัลลอฮ์แปลว่ายุลบิซุนียุลบิซุนีmemakai akan daku oleh rahmat Allah Taala เว้นแต่ว่าจะได้มาปกคุมกับฉันนั้นrahmatของ Allah Taala หรือว่า wayasturuni melainkan bahwa menutuplah ia ya Allah wa ia ya rahmat Allah akan daku เว้นแต่ว่า rahmat ของ Allah Taala มันได้มาปกปิดมันได้มาปกปิดมันไม่ได้ปกคุมกับฉันก็มาถ้าหากว่าเราทำอามัลเยอะแต่ถ้าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่เมตตาก็ไม่ได้เป็นอะไรกอลัลอุลามะ telah berkata oleh ulama dia kata makna istiqamah bermula makna bagi istiqamah itu สำหรับความหมายของistiqamah
ที่เราเคยได้ยินว่าพวกท่านทั้งหลายจงอิสติกอมะห์ในอามานะนะอิสติกอมะห์ในการละหมาดอิสติกอมะห์ในการซิกร์ทีนี้อิสติกอมะห์คืออะไรตามทัศนะของอุลามะนะความหมายของอิสติกอมะห์ก็คือลูซูมุตออะติลลาห์นะialah melazimkan taat Allah Taala melazimkan akan taat Allah Taalaอิสติกอมะห์นั่นก็คือการที่เราประจำกับการตออัตต่อ Allah Taala ประจำกับการตออัตต่อ Allah Taala แล้วก็วายันซะมุมินซาลิกะตัรกุมันฮิยาติฮิด้วยแล้วก็ลาซิมมาจากการที่เราตออัตต่อ Allah Taala คือเราต้องทิ้งของที่ Allah Taala ห้ามด้วยคือในด้านคำสั่งใช้เราก็ปฏิบัติในด้านคำสั่งห้ามเราก็ต้องทิ้งด้วยนั่นเรียกว่าอิสติกอมะห์berkata mereka itu ulama mereka wahia dan yaitu istiqomah ulama mereka istiqomah nanก็คือmin jawami'in kalimi ay kainatun min jawami'in kalimi kamu istiqomahnya ialah adalah ia perkataan yang menghimpunkan makna yang banyak คำว่าอิสติกอมะห์เนี่ยมันเป็นคำพูดที่มันรวบรวมไปยังความหมายที่มากมายมินจาวามินกันแปลว่าเป็นคำพูดที่ว่าความหมายที่มันกินกว้างความหมายของมันกว้างคำว่าอิสติกอมะห์หมายความว่าไม่ใช่แปลว่าลูซูมุตออะติลละห์อย่างเดียวอิสติกอมะห์ไม่ใช่ว่าแปลว่าประจำอยู่การตออัตอย่างเดียวหากแต่ว่าคำว่าอิสติกอมะห์เนี่ยเป็นคำพูดที่ว่ามันรวบรวมไปยังความหมายที่มากมายความหมายมันกว้างมากวะฮิยะdan yaituอิสติกอมะห์เนี่ยสำหรับความหมายของคำว่าอิสติกอมะห์เนี่ยตามทัศนะของอุลามะกลุ่มเนี่ยแปลว่านิซามุลอุมูรนิซามุลอุมูรเลยแปลว่าระเบียบของกิจการงานต่างๆของด้านศาสนาเลยเป็นนิซอมเลยเป็นระเบียบaturan bagi segala pekerjaan เป็นระเบียบของบรรดากิจการงานทั้งหมดเลยหมายความว่ากิจการงานทั้งหมดเนี่ยในเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีอิสติกอมะห์ในการปฏิบัติทั้งหมดเพราะมันเป็นนิซอมเลยมันเป็นระบบของมันเลยมันเป็นระบบของกิจการงานด้านการอามัลของศาสนาทั้งหมดเลยเราจะละหมาดเราก็ต้องอิสติกอมะห์เราจะบวชก็ต้องอิสติกอมะห์เราจะบวชก็ต้องอิสติกอมะห์เราจะทำอิบาดะห์รูปแบบไหนก็ตามคือเราต้องมีอิสติกอมะห์ทั้งหมดเพราะอิสติกอมะห์คือมันเป็นนิซอมมันเป็นระบบของงานเลยวะบิลลาฮิตตอฟิกdan dengan Allah Taala at-taufiqและการเตาฟิกนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของ Allah Taala เตาฟิกก็คือคนกุลตุรติตอที่ฟินอัมดีการที่ Allah Taala สร้างพลังความสามารถในการต่อให้เกิดขึ้นในตัวบ่าวและเตาฟิกวัตเตาฟิกุบิลลาห์การเตาฟิกนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของ Allah Taala บาบุนฟิตตัฟกีรฟีอาซีมิมัคลูกาติลลาฮิตะอาลา วะฟานาอิดดุนยา วะอะฮวาลิลอาคิเราะติ วะซาอิริอุมูริฮิมา วะตักซีรินนัฟซิ วะตะฮซีบิฮา วะฮัมลิฮาอะลัลอิสติกอมะติบาบุนไอฮาซาบาบุนนี่คือบาบุนฟิตตักฟีรไอฟีบายานตักฟีรที่มุสลิมเราต้องการที่จะอธิบายเรื่องการตักฟีรเรื่องการตักฟีรตักฟีรก็แปลว่าการที่เราใช้การวิเคราะห์การที่เราใช้การตรึกตรองไข้ควรfi azimi makhluqatillah pada kebesaran bagi makhluk Allah Taala ในความยิ่งใหญ่ของบรรดามัคลุกของ Allah Taala ที่ Allah Taala สร้างมาบทนี้ต้องการจะอธิบายถึงการที่ว่าให้เรานั้นใช้ความคิดให้เรานั้นตรึกตรองในความยิ่งใหญ่ของบรรดามัคลุกของ Allah Taala ที่ Allah Taala สร้างมา
ที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาวาฟานาอิดดุนยาอัตบที่ว่าอาซีมีมักลุกอตและบทเนี้ยจะอธิบายถึงเรื่องการที่ว่าให้เรานั้นตัฟกีดให้เรานั้นฟิเกตให้เรานั้นวิเคราะห์ให้เรานั้นติดต่อฟีฟานาอิดดุนยา pada kebinasaan dunia ในความเสียหายของดุนยาดุนยาเป็นโลกแห่งความเสียหายไม่นานมันก็ต้องจากเราไปไม่นานเราก็ต้องจากมันไปมันไม่ได้ถาวรแล้วก็ว่าอะฮวาลินอาคิเราะติต่อไปที่ว่าอาซีมมักลุกอตและบทเนี้ยจะอธิบายถึงเรื่องการที่ว่าให้เราวิเคราะห์ในเรื่องของอะฮวาลินอาคิเราะห์ฮารุฮาระbagi negeri akhirat ความวุ่นวายความโกลาหลของเมืองอาคิเราะห์ของโลกอาคิเราะห์วาซาอิลิอุมูริฮิมาdan sekalian pekerjaan bagi kedua dunia dan akhirat และจะพูดถึงเรื่องความเสียหายของทั้งหมดกิจการงานที่อยู่ในดุนยาและอาคิเราะห์หรือว่าจะatauที่อาซีมีนะและบทนี้จะอธิบายถึงเรื่องการที่เรานั้นต้องวิเคราะห์ในทั้งหมดซาอิดทั้งหมดกิจการงานทั้งหมดเรื่องราวของดุนยาและอาคิเราะห์วะตักซีรินนัฟซี dan pada melampauikan nafsu และในการตักซีรในการเกินเลยของนัฟซูyakni nafsu ingat hendak buat jahat nafsu kalau ต้องการที่จะทำความชั่วแสดงว่า nafsu ของเรามันคือมันเกินเลยแหละมันต้องการที่จะทำความชั่วก็บทนี้ก็จะพูดเรื่องนี้กันว่าให้เรานั้นใช้ความคิดในการที่ว่า nafsu ของคนเราเนี่ยมันชอบที่จะชักนำเราไปสู่การทำความชั่วมันไม่ชอบในการทำความดีwa tahzibiha dan membersihkannya ya an-nafs และบทนี้จะอธิบายในเรื่องการที่เรานั้นจะต้องทำให้สะอาดทำให้บริสุทธิ์กับนัฟซูของเราจะต้องขัดเกลามันจะต้องต่อสู้กับมันจนถ้ามันสะอาดมันไม่ชักนำเราไปสู่การทำความชั่ววะฮัมลิฮาdan menanggungnya ya an-nafs และการที่เรานั้นจะต้องบังคับกับนัฟซูของเราจะต้องเน้นจะต้องพานัฟซูของเราอาดันลิสติกอมาที่บนการที่จะต้องประจำการต่อต้องฝืนนัฟซูต้องฝืนนัฟซูบอกถ้าว่าเราไม่บังคับมันเราไม่พามันมันก็ไม่สามารถที่จะอิสติกอมาในการต่อได้นัฟซูมันบอกว่านัฟซูมันกันอะไรอันนัฟซูกัตติฟลีนัฟซูมันต้องเด็กถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันกินนมมันก็กินยันแก่กินยันโตกินจนนมมะมันยานดูยานดูจนปะไม่ได้ดูหมดเกลี้ยงเปื่อยหมดเหี่ยวหมดดูหมดแต่ถ้าว่าเราตัดมันเราบังคับมันเราพามันเราฝืนมันเราบีบมันมันก็อดได้มันก็อดได้แต่เด็กเล็กบางทีเขาอดได้เพราะเขาไม่บังคับมันก็อาจจะร้องแรกๆนะมันอาจจะร้องแรกๆความไม่ได้ชินแต่พอมันชินแล้วมันก็อยู่ได้แล้วเพราะมันแค่แรกๆเท่านั้นเองนักสู้ของเราก็เหมือนกันเราต้องฝืนอยู่นั่นแหละฝืนในการเรียนฝืนในการละหมาดฝืนในการทำอิบาดะห์แต่พอมันเข้าที่เข้าทางพอมันอยู่ตัวแล้วสบายมันก็ไม่เรื่องหรอกมันเป็นความเคยชินของนักสู้ไปแล้วมันจำแล้วแต่ถ้าว่าเราไม่ฝึกมันเราไม่พยายามมันเราไม่ต่อสู้มันเราปล่อยมันก็อย่างนั้นนอนได้ทั้งวันเล่นได้ทั้งวันเพราะว่าเราไม่บังคับข้างในเมื่อกี้เราบอกว่าที่ว่าผ่านมาที่ว่าวายามินจาวามินกานิมิคำว่าอิสติกอมะเนี่ยเป็นคำพูดที่มันรวมไปมันรวมมันเป็นคำพูดที่ว่ารวบรวมเป็นคำพูดที่ว่ากินความหมายกว้างข้างในเราบอกว่าฮิยะหัวอายะกูนันลับรุกอนิลันวันมะนายาสีคำว่าจาวามินการก็คือการที่ว่าละพายมันน้อยแต่ว่ามากน้อยมันเยอะคำพูดสั้นๆแต่ว่าความหมายกว้างกินความหมายกว้างมีคนที่ฉลาดเขาได้พูดแบบนั้นแหละค
ำพูดเขาสั้นๆแต่ว่ากินความหมายกว้างยกตัวอย่างในหลวงในหลวงพูดอะไรคำพูดเขาสโลแกนเขาสั้นๆแต่กินความหมายเยอะโครงการช่างหัวมันเรื่องบุรีเรียกว่าโครงการช่างหัวมันบอกว่าคิดอยู่หลายวันกว่าจะเข้าใจโครงการช่างหัวมันมันคิดอยู่นานนั่นแหละเขาเรียกว่าคำพูดที่มันสั้นแต่ความหมายมันยาวแก้วนินครับแก้วนินเยอะอะไรวะแก้วนินครับแก้วนินตัวเดียวทีแรกก็คิดว่าแล้วโครงการช่างหัวมันขายหรือเปล่าแก้วนินครับช่างหัวมันที่ได้ดอกครับโครงการช่างหัวมันไม่เข้าใจนึกไปนึกมาคำว่าช่างหัวมันก็แปลว่าคือเราจะอยู่แบบเราเนี่ยนะคนอื่นเขาจะอยู่อย่างไรก็ใจเขาจะเจริญเขาจะสะดวกสบายใจแล้วเขาอยู่แบบจิตดินแบบนี้คือเขาต้องการที่จะให้เราแบบว่าอย่าไปตามกับโลกให้อยู่แบบพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมนะครับโครงการช่างหัวมันใจแม่มึงแหละไปมันเกิดกูอยู่กันเนี่ยบ้านเรานั่นตามใจแหละมึงจะตามมึงจะหลูมึงจะโก้มึงจะเท่มึงจะเจริญเราอยู่แบบนี้แหละปลูกผักกินเองอยู่แบบพอเพียงปลูกผักเลี้ยงสัตว์อยู่แบบนั้นอะไรโครงการช่างหัวมันไอ้เราเข้าใจว่าช่างหัวมันขายที่ไหนกันตั้งแต่โครงการนี้มีแต่หัวมันช่างหัวมันขายเข้าใจอย่างนั้นแล้วก็คำพูดสั้นๆแต่ว่าความหมายไปว่าเศรษฐกิจพอเพียงสั้นๆได้ข้างในมันมีบ้าบุตตะฟักกูดิไม่เหมือนกันเหมือนไหมไม่เหมือนนะมันก็มาหน้านี้มันก็อธิบายหน่อยๆแล้วที่ไหนเขาบอกว่าอะไรฟีอาซีมักลูกอติลลาฮิตะอาลาบทนี้จะอธิบายถึงเรื่องการที่เรานั้นต้องฟิกเกตต้องใช้ความคิดในความยิ่งใหญ่ของมักลูกอที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างมาทีนี้มักลูกอที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างเนี่ยมีอะไรบ้างข้างในบอกกันอัรชีyani อัรชีลาเช่นอัรชของอัลเลาะห์ตะอาลาวันกุรซีและเช่นเก้าอี้ของอัลเลาะห์ตะอาลาอันนี้อยู่ในชั้นฟ้าวัสสามาอิวัลอัรฎีแล้วก็7ชั้นฟ้าและ7ชั้นดินเรียกว่ามักลูกอที่ละหมดเลยแล้วก็วัดอะไรกันนะบอกวัดตะฟักกุริฟีฟานาอิดุนยาและต้องตะฟักกุรในความสหายของดุนยาวัดมิฮลาลิฮาและฟานะก็คือแปลว่าอะไรวัดมิฮลาลิฮาterhapus การหายไปของดุนยาการหายไปของดุนยาففي الحديث كونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا โทษท่านทั้งหลายจงเป็นลูกของอาคิเราะห์อย่าเป็นลูกของดุนยาจงเป็นลูกของอาคิเราะห์อย่าเป็นลูกของดุนยาฟีอาฮวาลิลอาคิเราะฮิวะชาดาอินิฮาความรุนแรงของอาคิเราะห์ยะอมะตะเรานะتذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها วันอาคิเราะห์ก็คือวันซึ่งที่ว่าสุเจ้านั้นจะได้เห็นว่าتذهل كل مرضعة ผู้หญิงที่ว่าท้องลูกเขาจะแท้งลูกของเขาบาดาว่าลูกนี่หลุดออกมาเองเลยหลุดมาเองوتضع كل ذات حمل حملهاและทุกคนที่ว่าท้องเขาจะคลอดลูกของเขาออกมาวาตารันนาสสุการอและเจ้าจะเห็นมนุษย์อยู่ในความมึนเมาวามาอุมริสุการอทั้งที่พวกเขานั้นไม่ได้มึนเมาแต่ดูเหมือนคนเมาบอกความร้อนเหมือนอะไรมันคนเมาเดินโซเซพูดอะไรไม่รู้เรื่องไปقال الله تعالى telah berfirman oleh Allah Taala Allah Taala kata wa kun innama a'izukum biwahidatin an taqumu kun kata olehmu ya Muhammad umatเจ้าจงกล่าวอินนามะฮอยอซอยอแท้ที่จริงแล้วเนี่ยa'izukum aku memberi nasihat akan kamu wa azza ya'izu a'izu
แท้ที่จริงแล้วฉันนั้นได้ให้คำตักเตือนกับสุเจ้านะแท้ที่จริงแล้วฉันนั้นให้ข้อคิดให้ข้อเตือนแก่สุเจ้าบิวาฮิดะติน dengan satu perkara กับคำเตือนหนึ่งกับประการหนึ่งอันตะกูมู bahwa kamu mendirikan bahwa kamu membetulkan ก็คือการที่ให้สุเจ้านั้นอะไรก็คือการที่สุเจ้านั้นจะต้องซื่อตรงลิลละบากิอัลลอฮฺตะอาลาให้กับอัลลอฮฺตะอาลาหมายความว่าเราจะทำอะไรก็ให้มีฮิมมะให้มีความอิคลาสไปอย่างอัลลอฮฺตะอาลาเราจะทำอะไรนั้นก็ให้มีการซื่อตรงอันตะกูbahwa kamu mendirikan bahwa kamu membetulkan ก็คือการที่สุเจ้านั้นจะต้องมีความซื่อตรงลิลละให้กับอัลลอฮฺตะอาลาmasna masna wa furada thumma tatafakkaru masna ai isnain ไม่ว่าสุเจ้านั้นจะอยู่สองคนวาฟูรอดาdan seorang kenapa ai wahidanหรืออยู่คนเดียวจะอยู่หลายคนหรือจะอยู่คนเดียวก็ให้ซื่อตรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาคือให้ทำอามันเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาไม่ใช่ว่าอยู่หลายคนขยันดีแต่พออยู่คนเดียวไม่ขยันเรียกว่าให้ซื่อตรงให้มีความซื่อตรงให้ความคลาสเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาsumma tatafakkaru kemudian kamu tafakkur pada keadaan sudah wiqah ติดต่อท่านบอกไอ้ฟิสตามาวาติวันอัรใน7ชั้นฟ้าและ7ชั้นดินฟาตะละมูหลังจากนั้นก็มันจะเป็นสาเหตุให้สุเจ้านั้นรู้ว่าอันนาคอลิกอฮุมะว่าแท้ที่จริงแล้วผู้ที่สร้าง7ชั้นฟ้า7ชั้นดินนั้นว่าให้เลยคืออัลลอฮฺตะอาลาของนอกwa qala ta'ala dan telah berfirman ia Allah Ta'ala la Allah Ta'ala berkata inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab inna fi khalqis samawati wal ard bahwasanya sabit pada menjadikan 7 peta langit dan bumi Allah Ta'ala บอกว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมีอยู่ในการสร้าง7ชั้นฟ้าและ7ชั้นดินwaqtilafil laili dan bersalahan bagi malam atau fi khalqis samawati และมีอยู่ในการมีอยู่ในความแตกต่างของกลางคืนวันนะฮาริและกลางวันมีอยู่ในความแตกต่างของกลางคืนและก็กลางวันyakni barangkali masa malam panjang dan sehari itu pendek dan barangkali sehari itu panjang malam pendek หมายความว่าบางทีนั้นเวลากลางคืนมันยาวและเวลากลางวันนั้นมันสั้นและบางทีนั้นกลางวันยาวกลางคืนสั้นเรียกว่ามีความแตกต่างกันมีอยู่ในความแตกต่างของกลางวันและกลางคืนช่วงฤดูหนาวใช่ไหมกลางคืนมันจะยาวฤดูร้อนกลางคืนมันจะสั้นกลางวันมันจะยาวเรียกว่าความแตกต่างของกลางวันและกลางคืนทีนี้มีอยู่ในการสร้าง7ชั้นฟ้า7ชั้นดินและความแตกต่างของกลางวันและกลางคืนนั้นน่ะมีอะไรล่ะลาอายาตินฟีความกดดันลาอายาตินisim an-nam la ayatin ada beberapa ayat มีหลายๆayat มีหลายๆเครื่องหมายli ulil albab bagi orang yang mempunyai akal มีหลายๆเครื่องหมายให้แก่บรรดาผู้ที่มีสติปัญญามีหลายๆเครื่องหมายหลายๆหลักฐานที่ชัดเจนบนการมีผู้สร้างบนความเอกะของผู้สร้างให้แก่ผู้ที่มีสติปัญญาอะไรบอกว่าลาดาลาอิละวาบิฮัตันอะลาวูดูดิสตอนี
ووحدته وكمال علمه وقدرته. Baik. Alladzina yazkuruna Allaha ulil albabคือใครอัลลาดีอย่างบรรดาพวกที่มีสติปัญญานั้นก็คืออัลลาดีก็คือผู้ซึ่งที่ว่ายัสกูรูนัลลอฮะmenyebut oleh mereka itu akan Allah Taala พวกที่มีสติปัญญานั้นก็คือบรรดาบุคคลซึ่งที่เขานั้นรำลึกถึงอัลลอฮฺ Taala รำลึกถึงอัลลอฮฺ Taala กิยามันฮาลาเกาลิมกิยามันรำลึกถึงอัลลอฮฺ Taala ในสภาพการที่พวกเขานั้นยืนอยู่หมายความว่าในยามที่เขายืนนั้นเขาก็รำลึกถึงอัลลอฮฺ Taala ว่ากุอูดันจะบุโออีกไอ้ฮาละเกาลิฮิมกุอูดันและในสภาพการที่พวกเขานั้นนั่งพวกเขาก็ไม่ลืมการนึกถึงอัลลอฮฺ Taala ว่าอะลาจุนูบิฮิมdan ke atas lambung yakni tidur mereka itu และบนการนอนของพวกเขาก็ระลึกถึงอัลลอฮฺ Taala เนี่ยเรื่องที่ว่าสายซูฟีบางชุดบางกลุ่มเนี่ยเขาจะซิกเก็ตยืนมั่งนั่งมั่งแล้วก็นอนบ้างมันมีประการที่เขาอามากันเพราะเขาเดินตามอายะนี้เราจะเห็นบางทีมีสายหนึ่งที่เขาซิกเก็ตละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้สักพันเนี่ยพอพันเขาจะนั่งละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ครบพันเขาก็นอนหลังนอนตะแคงเอาก็หลับอย่างนี้เขาเอาทั้งสามท่าเลยยืนนั่งแล้วก็นอนตะแคงละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างนี้แล้วเราก็เอาเป็นเลขอะไรเราไม่เคยเราไม่ที่เขาตระกัดเราไม่ตระกัดเขาจะมาเพราะเอาอะไรเอาหลักฐานจากอายะที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮฺละยัสกูรุนัลลอฮฺกิยามันวะกุอูดันวะอะลาจุลูไม่ได้ยืนให้เรานั่งอย่างเดียวยืนไม่ค่อยจะยืนก็ไม่แต่ว่านอนเราไม่ค่อยมีนะบางคนนอนอ่านกุรอานแล้วก็เบรกไอ้ได้มึงนอนอ่านกุรอานไอ้ได้มึงนอนสเก็ตมันคืออะไรมันเรื่องอะไรนะเขาเอาอย่างนี้บางคนนอนอ่านกุรอานบางคนนอนสเก็ตกันอย่าไปว่าوَيَتَفَكَّرُونَ dan berfikir mereka itu atau yazkuruna ai alladzina yatafakkaruna และพวกที่มีสติปัญญานั้นก็คือบรรดาบุคคลซึ่งที่เขานั้นใช้ความคิดฟีคอนกิสมาวาติวัลอัรฎในการสร้างเจ็ดชั้นฟ้าและเจ็ดชั้นดินขณะบอกอิสติดารานั้นเพื่อเอาหลักฐานวะติบารอนและยะติบารไปรับบานาอัยยารับบานาโอ้พระเจ้าของเรามาขอลักตา tidak engkau menjadikan hada akan ini โอ้พระเจ้าของเราท่านั้นไม่ได้ทำการสร้างกับสิ่งนี้มาฮาดะไอฮาดัลคอนกอไอฮาดัลคอนกอมินัสสมาวาติวัลอัรฎิท่านั้นไม่ได้ทำการสร้างสิ่งเหล่านี้มาก็คือเจ็ดชั้นฟ้าและเจ็ดชั้นดินบาติลันเสียโดยไร้สาระโดยไร้ซึ่งเป้าหมายโดยไร้ซึ่งการเจตนาไม่บาติลันไออาบาซันไออาบาซันอาบาซันดออิอันมินไกริฮิกมะติถ้านั้นไม่ได้ทำการสร้างมรรคโลกเหล่านี้มาโดยไร้สาระดออิอันโดยเสียไม่มีประโยชน์มินไกริฮิกมะติโดยที่ไม่มีฮิกมะไม่มีฮิกมัตไม่มีเหตุผลไม่ใช่ซุบฮานะกะมหาสุขีengkau fakina maka peliharakanlah akan kami danท่านจงรักษาเราอาซาบันนาริakan azab api nerakaจากโทษทันของไฟนรกอันอายะไอตัมมินอายะจงให้สมบูรณ์กับอายะWaqala ta'ala dan telah berfirmanlah ia Allah Ta'ala la Allah Ta'ala kata wa afala yanzuruna adakah tidak fikir mereka itu lepokเขานั้นไม่ได้พิจารณาหรอกหรือไม่ได้คิดแล้วเอามาเป็นบทเรียนบ้างหรอกหรือ
ilan ibli kepada untaไปยังอูฐนะพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้พิจารณาไปยังอูฐบ้างหรือว่าไกฟะคุลิกัตบิตาก็dijadikan akan dia akan ibnอย่างไรกันที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างอูฐมาคำว่าอัฟาลายังซูตัวนี้คือยะนี่ sebagai fikir i'tibar เป็นการวิเคราะห์แบบเอาบทเรียนbukan tidak fikir i'tibar หากแต่พวกนี้มันไม่พิจารณาแบบเป็นการเอาบทเรียนมันเห็นแหละมันมองแต่ว่ามันมองแบบไม่คิดมองแบบผ่านๆไม่ได้รับบทเรียนจากการมองไปยังอูฐไกฟะคุลิกัตอย่างไรที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างอูฐมาท่านบอกว่าค่อนก้อนดานลันอาลากามาลิกุดรติฮีเป็นการสร้างที่มันบ่งชี้ไปยังความสมบูรณ์ของความสามารถของอัลเลาะห์ตะอาลาและสมบูรณ์ไปยังการตัดเบ็ดการจัดการของอัลเลาะห์ตะอาลาอูฐมีความทนทานทุกของหนักได้เดินทางไกลได้กินน้ำคนเดียวอยู่ได้หลายวันบางคนบอกว่า10 วันแต่ถ้ามันกินแล้วกินเยอะอูฐกินครั้งเดียวอยู่ได้10 วันนี่คือการสร้างของอัลเลาะห์ตะอาลาสัตว์อื่นทำไม่ได้สัตว์อื่นทำไม่ได้แล้วก็อูฐนี่มีความเชื่องมันยืนให้เชื่อมันไม่ต้องจับรัดมัดขาไม่ต้องอะไรเลยยืนจะของมันเอามีดวิ่งปาดคอพุทธจบล้มง่ายๆเป็นสัตว์ที่ว่าเชื่องยอมให้ขี่ยอมให้ทุกของไม่เคยบ่นไม่เคยเตะเจ้าของมันไม่มีอันนี้เขาเรียกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาสร้างมาเพื่ออำนวยความสะดวกกับมนุษย์โดยเฉพาะเลยเวลาเราแทนรถได้เลยแทนรถได้เลยว่าอิลัสสามาอิต่อไปที่อิลันอิบิดิไออาฟาลายังซูรูนะและพวกเขาเหล่านั้นไม่พิจารณาบ้างหรืออิลัสสามาอิkepada tu kepada langitไปยังชั้นฟ้าไปยังชั้นฟ้าkaifa rufi'at bitaqo diangkatkan akan dia akan as-sama อย่างไรที่อัลเลาะห์ตะอาลายกฟ้าให้ขึ้นยกฟ้าให้ลอยขึ้นyakni dengan tidak ada tiangโดยที่ไม่มีเสาอัลเลาะห์ตะอาลาสร้างฟ้าโดยที่ไม่มีเสามนุษย์สร้างอะไรมนุษย์จะสร้างตึก10 ชั้นเอาเสาเทียบเลยนะเสาเข็มเสาที่อยู่ในดินหลามไม่รู้เท่าไหร่เสาที่อยู่บนดินหลามไม่รู้เท่าไหร่นั่นคือการสร้างถนนแต่การสร้างของเราสร้างฟ้าเสาไม่ต้นเดียวแล้วก็ใหญ่แล้วก็กว้างแล้วก็สูงนี่คือการสร้างฟ้าของเราwa ilal jibali kaifa nusibat dan kepada bukit-bukit kepada gunung-gunung และพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้พิจารณาบ้างหรือไปยังภูเขาkaifa nusibat betapa didirikan akan dia akan jiwa อย่างไรที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้มันยืนหยัดอยู่ได้อย่างไรที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้มันยืนหยัดอยู่สูงตั้งตระหง่านอยู่นี่คือความสร้างของอัลเลาะห์ตะอาลาKarena bahwa falia maka yaitu anjibah. Rasiqatun la tamil. มันมีความแน่นแฟ้นมันมีความมั่นคงลาตามีดูtidak cenderungมันไม่เอียงเลยมันไม่เอียงมันไม่หวั่นมันไม่ไหวมันไม่สั่นคลอนมันมีความแน่นแฟ้นเลยมันเราเป็นตะปูตอกโลกเลยwa ilal ardi dan kepada bumi และพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้พิจารณาไปยังแผ่นดินบ้างหรือ kaifa sutihat bitaqaha dihamparkan akan dia akan up อย่างไรที่อัลเลาะห์ตะอาลาปูแผ่นดินปูมันอย่างกับเสื่อปูมันอย่างกับอะไรสาดที่เราปูนอนปูนั่งอะไรบอกบุสิตัตฮัตตาซอรัตมิฮาดันมันเสมอเลยมันเรียบเลยบัตรภูFazakir maka ingat olehmu ya Muhammad dan nanti jom wiko o Muhammad innama anta hoyo anta ya Muhammad tinggal ca o Muhammad muzakirun engkaulah yang memberi ingat kepada umat engkau umat จ้าจงวิเคราะห์เพราะว่าแท้จริงแล้วเจ้านั้นคือผู้ที่ให้การตักเตือนแก่อุมัตของเจ้ามุซักยิรเจ้านั้นเป็นผู้ตักเตือนแก่อุมัตของเจ้า
Wa qala ta'ala afalam yasiru fil ardi fayanzuru. Adakah tidak berjalan mereka itu? Nah, Allah Ta'ala พวกเขาเหล่านั้นนะไม่ได้เดินไปนะฟิลอาร์ดีpada muka bumi บนหน้าแผ่นดินนะพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้เดินไปบนหน้าแผ่นดินfayanzuru maka sebab itu danนั้นมันก็เลยเป็นเหตุให้พวกเขาเหล่านั้นยันซูรูtidak mereka itu khitab kepada Nabi Muhammad dua ahli Makkah ดังนั้นมันก็จะเป็นเหตุให้พวกเขานั้นได้พิจารณาได้ติดต่อขณะบอกไออิลาตะกอนลูบินอะฮวานในการเปลี่ยนแปลงของสภาพการ Kaifa kana aqibatul mujrimin อย่างไรกันนะคือสภาพการของคนที่ทำชั่วนะอย่างไรกันจุดจบของผู้ทำชั่วนะอากิบะตุลมุกัซซิบินอย่างไรกันจุดจบของผู้ที่โกหกนะอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทำให้เป็นบทเรียนทั้งหมดนะจุดจบของคนทำความชั่วนะกลุ่มของนบีซอเลห์กลุ่มของนบีนูห์นะกลุ่มของท่านนบีมูซานะเป็นอย่างไรบ้างจุดจบคนที่ทำชั่วนะบางกลุ่มชนอัลเลาะห์ตะอาลาสู่เกี่ยวกับแผ่นดินบางกลุ่มชนอัลเลาะห์ตะอาลาให้นกเอาก้อนหินมาเคลื่อนใส่หัวบางกลุ่มชนอัลเลาะห์ตะอาลาให้จมน้ำทะเลตายคือว่าสุดจบของโทษทางความชั่วอย่างไรบ้างอย่าดื้อดึงกับอัลเลาะห์ตะอาลาอย่าฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาวันอายาตุdan beberapa ayat-ayat fi babi pada ini bab ai bab tafakkuri syarat ayat องค์การที่อัลเลาะห์ตะอาลาพูดอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ในบาปของการตะฟักกุรเนี่ยกาซีรตุน itu banyak มากมายเลยมากมายเลยเยอะแยะwa minal ahadisi dan setengah daripada segala hadis-hadis และส่วนหนึ่งเกี่ยวกับhadis hadis ที่พูดถึงเรื่องการตะฟักกุรการตะฟักกุรเนี่ยอัลหะดีตุซาbiku ialah hadis yang telah lalu ก็คือ hadis ที่ได้ผ่านพ้นมาส่วนหนึ่งจาก hadis ก็คือ hadis ที่ได้ผ่านพ้นมาไอฟีบาบินมุรอกะบะในบทของการมุรอกะบะที่เราผ่านมานบีได้กล่าวว่าอัลกัยซุมันดานะนัฟซะฮูbeberapa orang yang cerdik นบีว่าสำหรับคนที่ฉลาดแล้วเนี่ยมันialah mereka ก็คือผู้ซึ่งที่ดานะนัฟซาฮู memelihara la ia fikir la ia คนที่มีสติปัญญาคนที่ฉลาดนั่นก็คือบุคคลที่เขานั้นรักษาบุคคลที่เขาใช้ความคิดบุคคลที่เขาติดต่อนัฟซาฮูนัฟซามันตัวของเขาและหลังจากนั้นเขาก็ปฏิบัติอามานปฏิบัติกับสิ่งที่มันจะให้ผลประโยชน์หลังจากความตายนั่นคือคนที่ฉลาดใช้ความคิดใช้การติดต่อไม่ใช่อยู่แบบแมงเม่าบินเข้ากองไฟไม่ใช่เห็นเพื่อนเขาเข้าไปเราก็เข้าด้วยเพื่อนเขาตายเราก็ตายด้วยอันนั้นก็เรียกว่าโง่เห็นเพื่อนเขาอยู่แบบนี้เขาได้รับความสำเร็จเราก็ต้องอยู่แบบเขาเห็นเขาอยู่แบบนี้เขาอาเลมเขาขยันแล้วเขาได้หนังสือเราก็ต้องอยู่แบบเขาเห็นเขาอยู่แบบนี้เขาขี้เกียจสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้หนังสือเราก็อย่าไปตามเขาตามคนที่ขยันตามคนที่เรียนตามคนที่จริงKemudian kata babu fi mubadarati ila khairat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasallam. Allahumma inna nasta'udzinuka an na'malana farridna ila hayatina ilayk wa la tasansana ya rabbal alamin. Alhamdulillah.